ไม่มีอะไรลงโอ้โหหลับน้ำนะเมื่อกี้ได้14สกูถอย14แล้วสกูถอยลองไปแรงนิดนึงไม่ดีเท่าไหร่ดีเท่าไหร่แล้วให้ลองวัดตรงกลางดูดิแม่นไหมได้ให้ลองวัดตรงกลางได้ไหมใช้ได้ยังใช้ได้อยู่แล้วไม่เสียหาย